ลึกเข้าไปในผืนป่าทางตอนเหนือของสาธารณรัฐเช็กหรือประเทศเช็กเกียเป็นที่ตั้งของปราสาทโฮสกาปราสาทที่มีประวัติความเป็นมาอันแปลกประหลาดที่กล่าวขานกันว่าเป็นสถานที่สิงสู่ของบรรดาพูดผีปีศาจร้ายและสัตว์ประหลาดในจินตนาการที่พร้อมใจกันออกมาเดินเพ่นพ่านตามโถงทางเดินภายในปราสาททั้งยังเชื่อกันว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่2พวกนาซีได้เข้ามาทำการทดลองที่ชั่วร้ายและทำพิธีกรรมลึกลับในปราสาทแห่งนี้คลิปนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวพิศวงของปราสาทโฮสกาหลังนี้ที่ได้ชื่อว่าเป็นประตูสู่ขุมนรกกันครับ 1. ป้อมปราการกลางป่าปราสาทโฮสกาเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกยุคแรกสร้างขึ้นบนหน้าผาหินทรายในป่าใกล้ทะเลสาบมาฮาเขตโบฮีเมียกลางในช่วงศตวรรษที่ 13 ห่างจากกรุงปรากไปทางเหนือประมาณ 47 กิโลเมตรโดยสันนิษฐานกันว่าอาจเป็นคำสั่งของพระเจ้าออตตากาที่ 2 แห่งราชอาณาจักรโบฮีเมียซึ่งก็คือสาธารณรัฐเช็กในปัจจุบันปราสาทแห่งนี้สร้างความงุนงงสงสัยให้กับผู้คนมาเนิ่นนานหลายร้อยปีเนื่องจากไม่มีใครทราบเลยครับว่าสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ใดกันแน่เพราะไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้เส้นทางการค้าไม่ได้มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ใดๆและบริเวณรอบข้างไม่มีแหล่งน้ำจึงต้องใช้น้ำจากถังเก็บน้ำฝนในปราสาทเท่านั้นนอกจากสถานที่ตั้งจะแปลกประหลาดแล้วตัวปราสาทโฮสกาก็แปลกไม่แพ้กันครับเพราะหน้าต่างของปราสาทหลายบานที่สร้างขึ้นมาเป็นของปลอมและไม่มีห้องครัวในตัวปราสาทเมื่อสร้างเสร็จก็ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นด้วยเหตุนี้หลายคนจึงเกิดคำถามว่าเหตุใดถึงต้องลำบากและเสียค่าใช้จ่ายมากมายเพื่อสร้างปราสาทกลางป่าแห่งนี้ขึ้นมาโดยปราศจากเหตุผลที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามมีการสันนิษฐานกันว่าปราสาทโฮสกาอาจสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการที่ดินอันกว้างขวางของราชวงศ์ก่อนที่ปราสาทแห่งนี้จะตกไปอยู่ในมือของชนชั้นสูงในเวลาต่อมาขณะเดียวกันยังมีตำนานท้องถิ่นเล่าขานกันว่าปราสาทโฮสกาสร้างขึ้นเหนือหลุมขนาดใหญ่ที่ผู้คนในท้องที่จำนวนมากเชื่อว่าเป็นประตูสู่นรกว่ากันว่าหลุมดังกล่าวมีความลึกมากขณะที่ชาวบ้านพยายามปิดหลุมด้วยการถมหินลงไปแต่ถมเท่าไหร่หลุมนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเต็มเสียทีชาวบ้านบางคนยังอ้างว่าเคยพบเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดเช่นสัตว์ประหลาดมีปีกปีศาจผีและม้าที่ไม่มีหัวตลอดจนตัวประหลาดครึ่งคนครึ่งสัตว์เช่นมนุษย์ที่มีหัวเป็นกบยักษ์บลูฟล็อกปรากฏตัวออกมาด้วยจากนั้นในยุคที่เคร่งทางศาสนาได้มีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าสถานที่ที่มีความเชื่อมโยงกับนรกเช่นนี้ไม่สมควรปล่อยให้ความชั่วร้ายแพร่กระจายออกมาได้จึงตัดสินใจสร้างป้อมปราการครอบทับหลุมนี้ไว้และสร้างโบสถ์เหนือปากหลุมโดยตรงเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายจากนรกหลุดรอดออกมา 2. ได้รับการอภัยโทษหรือทดลองลงนรกกล่าวกันว่าระหว่างการก่อสร้างปราสาทโฮสกานักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตจะได้รับโอกาสพิเศษให้หย่อนตัวลงไปในหลุมลึกแล้วรายงานสิ่งที่พบเห็นเพื่อแลกกับการอภัยโทษโดยหลังจากชายหนุ่มคนแรกที่รับข้อเสนอนี้หย่อนตัวลงไปในหลุมได้ไม่นานเขาก็ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวและเมื่อดึงเขากลับขึ้นมาทุกคนต่างก็ต้องงงงวยและตกตะลึงเมื่อพบว่านักโทษชายคนดังกล่าวแก่ลงไปเกือบ30 ปีรูปลักษณ์ของเขากลายสภาพเป็นเหมือนซากศพใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่นกับผมที่กลายเป็นสีขาวอีก2 วันต่อมาเขาก็เสียชีวิตลงโดยไม่ทราบสาเหตุหลังจากพบเจอเหตุการณ์ดังกล่าวนักโทษหลายคนเลือกที่จะตายจากการรับโทษทันมากกว่าที่จะยอมหย่อนตัวลงไปในประตูสู่ขุมนรกแห่งนี้แต่ขณะเดียวกันก็มีนักโทษบางคนที่เลือกจะรับข้อเสนอและหย่อนตัวตามนักโทษชายคนแรกและต้องประสบชะตากรรมที่ไม่ต่างกันตามข้อมูลระบุว่าปราสาทโฮสกาสร้างเสร็จในค.ศ. 1278โดยโบสถ์ที่ตั้งอยู่ในปราสาทสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่อัครทูตสวรรค์มิคาเอลซึ่งตามพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าเป็นทูตสวรรค์ผู้รวบรวมกองทัพต่อต้านกองกำลังของจอมมารแห่งนรกลูซิเฟอร์ที่ก่อกบฏต่อพระผู้เป็นเจ้าบนผนังโบสถ์จึงมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังทางศาสนาที่แสดงภาพของอัครทูตสวรรค์มิคาเอลกำลังต่อสู้กับมังกรและชั่งน้ำหนักวิญญาณของผู้ตายในวันพิพากษา
ทั้งยังมีภาพวาดของเซนทอร์หรือสัตว์ในเทพนิยายที่มีหัวเป็นคนมีตัวเป็นม้าโดยเป็นเซนทอร์เพศหญิงที่ถือธนูด้วยมือซ้ายซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกมากที่จะพบสัญลักษณ์นอกศาสนาในโบสถ์คริสต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเซนทอร์ที่ถนัดซ้ายเพราะในยุคกลางการถนัดมือซ้ายถือเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจนอกจากนี้ลักษณะการสร้างป้อมปราการของปราสาทที่หันเข้าด้านในยังดูขัดกับจุดประสงค์ดั้งเดิมของการสร้างปราสาททั่วๆไปที่ต้องอยู่ด้านหน้าเพื่อป้องกันผู้บุกรุกจากภายนอก 3. เวทมนต์ดำและการฆาตกรรมหลายศตวรรษผ่านไปปราสาทโฮสกาถูกครอบครองโดยตระกูลขุนนางหลายตระกูลซึ่งตามตำนานท้องถิ่นอีกเรื่องหนึ่งกล่าวไว้ว่าในศตวรรษที่ 17 ชาวสวีเดนผู้ฝึกฝนเวทมนต์ดำนามโอรอนโตได้เข้ามาอาศัยอยู่ในปราสาทแห่งนี้และเขาได้ทำการทดลองชั่วร้ายเพื่อพยายามค้นหาความลับของชีวิตนิรันดร์เมื่อชาวบ้านรู้เข้าพรานป่าท้องถิ่น2 คนก็บุกเข้าไปในปราสาทและสังหารโอรอนโตเสียชีวิตคาห้องทดลองของเขาหลังจากนั้นปราสาทก็ถูกทิ้งร้างทรุดโทรมลงจนกระทั่งได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ในปี 1823 และในปี 1924 ปราสาทก็ถูกขายต่อให้กับโจเซฟ ซิโมเนกประธานาธิบดีแห่งประเทศเชโกสโลวาเกียในขณะนั้นนับแต่นั้นปราสาทแห่งนี้ก็เป็นมรดกตกทอดไปสู่ลูกหลานของเขาจนถึงทุกวันนี้ 4. นาซีเข้ายึดครองปราสาทแม้อดีตประธานาธิบดีจะซื้อปราสาทโฮสกาไปเป็นกรรมสิทธิ์ของตระกูลแต่ในช่วงทศวรรษที่ 1940 ปราสาทโฮสกาเคยถูกกองทัพเยอรมันรุกรานและเข้ายึดครองมาก่อนซึ่งทำให้ชื่อเสียงของปราสาทแห่งนี้เลวร้ายลงยิ่งกว่าเดิมเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากนาซีบุกเชโกสโลวาเกียในปี 1938 ปราสาทโฮสกาก็ถูกกองทัพแวร์มักเข้ายึดครองจนถึงปี 1945 โดยในช่วงนั้นชาวบ้านในท้องที่อ้างว่าได้ยินเสียงแปลกๆและเห็นแสงสว่างจ้าเล็ดลอดออกมาจากปราสาทในตอนกลางคืนจึงพากันคิดไปว่าพวกนาซีกำลังทดลองอะไรบางอย่างอยู่ในปราสาทเช่นอาจจะพยายามเปิดประตูสู่ขุมนรกใต้โบสถ์ขึ้นมาอีกครั้งเพื่อใช้เป็นพลังปราบปรามฝ่ายสัมพันธมิตรหรืออาจใช้ปราสาทเป็นฐานในการทดลองอาวุธเหนือธรรมชาติไปจนถึงการใช้ปราสาทเป็นศูนย์วิจัยทางการแพทย์และชีววิทยาสร้างทหารพันธุ์ใหม่ที่มีพละกำลังพิเศษเหนือมนุษย์ก็เป็นได้แต่นั่นก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นและไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าพวกนาซีทำอะไรอยู่ในปราสาทโฮสกากันแน่เนื่องจากบันทึกกิจกรรมทั้งหมดได้สูญหายหรือไม่ก็ถูกทำลายไปหมดแล้ว 5. ปราสาทโฮสกาในปัจจุบันหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงปราสาทโฮสกาถูกส่งคืนให้กับตระกูลชิโมเนกและแทบจะถูกลืมเลือนไปจนกระทั่งในปี 1999 ปราสาทแห่งนี้ก็เปิดให้สาธารณชนเข้าไปเยี่ยมชมได้พร้อมกับการบูรณะปรับปรุงใหม่อยู่เป็นระยะและแม้ว่าจะไม่ใช่ปราสาทที่ใหญ่ที่สุดหรือสวยงามที่สุดในสาธารณรัฐเช็กแต่ปราสาทโฮสกาก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาเยี่ยมชมป้อมปราการและโบสถ์โบราณสไตล์โกธิกแห่งนี้แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมานานหลายปีแต่ก็ยังมีผู้คนร่ำลือว่าเคยพบเห็นวิญญาณเดินตามโถงทางเดินในปราสาทและบางคนยังได้ยินเสียงขูดขีดหรือเสียงกรีดร้องโหยหวนดังลอดออกมาจากใต้พื้นโบสถ์ซึ่งอาจจะเป็นเสียงพวกปีศาจที่พยายามออกมาจากนรกก็เป็นได้